ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารคุณต้องเจอกับสถานการณ์ที่ตัดสินใจยากมากๆไม่รู้จะเชื่ออะไรดีหรือบางครั้งคุณเคยรู้สึกว่าความจริงที่เรายึดถือกันอยู่มันอาจจะไม่ใช่ความจริงเสมอไปหรือในยุคปัจจุบันที่มีความขัดแย้งทางความคิดรุนแรงคุณเคยสงสัยไหมว่าเราจะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขได้อย่างไรเมื่อกว่า 2,300 ปีก่อนนักปรัชญาคนหนึ่งที่อาจจะเคยตั้งคำถามแบบเดียวกับคุณและเขาได้พยายามอธิบายทุกสิ่งเหล่านี้ด้วยเพโรนิซึมเขาคือเพโร of Elis ชายผู้ถูกขนานนามว่าพระพุทธเจ้าของชาวกรีกเขาเป็นใครปรัชญาที่หายสาบสูญของเขาเกี่ยวข้องอะไรกับพุทธศาสนาและที่สำคัญเราจะเรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้างเพโร of Elis ไม่ได้มีชีวิตที่หรูหราหรือเป็นนักวิชาการที่คลุกอยู่แต่ในหอคอยงาช้างเขาเกิดในเมืองเอลิสซึ่งเป็นรัฐเล็กๆในกรีกโบราณในยุคสมัยที่โลกกำลังปั่นป่วนเพราะการแผ่ขยายอำนาจของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชอเล็กซานเดอร์ชายหนุ่มผู้มีความทะเยอทะยานอันแรงกล้าไม่เพียงแต่จะรวบรวมกรีกให้เป็นปึกแผ่นแต่ยังนำทัพกรีกบุกตะลุยไปถึงเอเชียสร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่และนำมาซึ่งการผสมผสานวัฒนธรรมครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ที่เรียกว่ายุคเฮเลนิสติกและเพโรก็ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนี้ด้วยว่ากันว่าเขาอาจเคยเป็นจิตรกรมาก่อนแต่แล้วเขาก็ได้เข้าร่วมกองทัพของอเล็กซานเดอร์ในฐานะอะไรนั้นยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดแต่อาจเป็นที่ปรึกษาหรือผู้สังเกตการณ์ลองนึกภาพของเพโรเดินทางผ่านดินแดนที่ไม่คุ้นเคยจากกรีกสู่เปอร์เซียอียิปต์และเอเชียกลางเขาได้พบกับผู้คนหลากหลายเชื้อชาติศาสนาและวัฒนธรรมได้เห็นพิธีกรรมแปลกๆได้ยินเรื่องเล่าปรำปราและได้ฟังแนวคิดทางปรัชญาที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณที่เป็นอัฟกานิสถานและปากีสถานในปัจจุบันซึ่งในยุคนั้นเป็นศูนย์กลางของศาสนาและความเชื่อต่างๆมีบันทึกว่าเพโรได้พบกับจิมโนโซฟิชเป็นคำภาษากรีกโบราณหมายถึงนักปราชญ์เปลือยซึ่งเป็นคำที่ชาวกรีกใช้เรียกนักบวชหรือนักปรัชญาบางกลุ่มในอินเดียที่พวกเขาพบเจอในช่วงการรุกรานของอเล็กซานเดอร์มหาราชนักบวชเหล่านี้มักจะเปลือยกายหรือนุ่งห่มน้อยชิ้นและปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดนักบวชเหล่านี้มีความอดทนสูงมากสามารถทนต่อความร้อนความหนาวและความเจ็บปวดได้อย่างน่าทึ่งและพวกเขาไม่ยึดติดกับวัตถุหรือความสุขทางโลกซึ่งอาจจะเป็นนักบวชในศาสนาเชนที่เน้นการบำเพ็ญตบะหรืออาจเป็นโยคีในศาสนาฮินดูที่ฝึกฝนร่างกายและจิตใจหรืออาจเป็นนักบวชในพุทธศาสนายุคแรกเริ่มที่แสวงหาความหลุดพ้นแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัดว่าเพโรได้พบกับใครบ้างได้เรียนรู้อะไรไปบ้างแต่จากประสบการณ์ที่เขาได้พบเจอมันก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่เขาจะได้รับอิทธิพลอย่างสูงจากแนวคิดทางศาสนาและปรัชญาตะวันออกโดยเฉพาะแนวคิดที่เน้นความไม่แน่นอนและการปล่อยวางหลักปรัชญาเพโรนิซึมเพโรไม่ได้เขียนอะไรทิ้งไว้เลยหลักคำสอนของเขาถูกเรียกว่าเพโรนิซึมและถูกส่งต่อผ่านทางลูกศิษย์ซึ่งก็คือไทโมนแห่งฟลีอัสและมันเป็นปรัชญาที่ท้าทายความคิดของเราอย่างถึงแก่นเลยทีเดียวหัวใจของเพโรนิซึมคือสเกปติซิซึมหรือความสงสัยแต่ไม่ใช่การสงสัยแบบที่เราเข้าใจกันทั่วไปไม่ใช่การปฏิเสธทุกสิ่งแต่เป็นการตั้งคำถามกับความแน่นอนของทุกความรู้ที่มีเพโรนิซึมบอกว่าเราจะรู้ความจริงแท้ของอะไรต่อมิอะไรทั้งหมดได้จริงหรือทำไมต้องสงสัยก็เพราะว่าประสาทสัมผัสของเราอาจหลอกเราได้ตาเราอาจเห็นภาพลวงตาหูเราอาจได้ยินเสียงผิดเพี้ยนความคิดของเราก็อาจมีอคติเราอาจเชื่อในสิ่งที่อยากจะเชื่อหรือถูกหลอกด้วยข้อมูลที่บิดเบือนแล้วเราจะทำอย่างไรเพโรนิซึมเสนอว่าแทนที่จะด่วนตัดสินว่าอะไรจริงอะไรเท็จเราควรระงับการตัดสินหรือเอโพเคเอาไว้ก่อนเหมือนกับการพักความคิดเห็นวางเฉยต่อสิ่งที่เราไม่แน่ใจไม่ใช่ว่าเราจะไม่เชื่ออะไรเลยแต่เราจะไม่ยึดติดกับความเชื่อใดๆเราจะเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างและพร้อมที่จะเปลี่ยนความคิดได้เสมอเมื่อมีหลักฐานใหม่ๆเข้ามาแล้วเป้าหมายคืออะไรเป้าหมายของเพโรนิซึมคืออธารักเซียหรือความสงบของจิตใจไม่ใช่ความสุขแบบสุดเหวี่ยงแต่เป็นความสงบที่เกิดจากการไม่ยึดติดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็จะไม่หวั่นไหวไม่เป็นทุกข์ลองนึกถึงสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน
เวลาที่เราต้องตัดสินใจเรื่องยากๆเช่นการเลือกคู่ครองการเลือกงานหรือการลงทุนเรามักจะเครียดกังวลกลัวว่าจะตัดสินใจผิดพลาดแต่ถ้าเราใช้หลักการของเพโรนิซึมเราจะระงับการตัดสินแล้วพิจารณาข้อมูลต่างๆอย่างรอบคอบแต่ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรเราก็จะยอมรับได้หรือในสถานการณ์ที่เรามีความขัดแย้งทางความคิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองศาสนาหรือความเชื่อส่วนตัวเรามักจะเถียงกันทะเลาะกันเพราะต่างฝ่ายต่างยึดมั่นในความคิดของตัวเองแต่ถ้าเราใช้หลักการของเพโรนิซึมเราจะเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายไม่ด่วนตัดสินว่าใครถูกใครผิดและอาจจะพบว่าความจริงไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียวและในยุคปัจจุบันที่เราต้องเผชิญกับข้อมูลข่าวสารที่ท่วมท้นทั้งข่าวจริงข่าวปลอมความคิดเห็นที่หลากหลายเพโรนิซึมอาจช่วยให้เรามีภูมิคุ้มกันต่อการถูกชักจูงหรือการเชื่อในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงความเชื่อมโยงกับพุทธศาสนาแล้วเพโรนิซึมเกี่ยวข้องอะไรกับพุทธศาสนาทำไมเพโรถึงถูกเรียกว่าพระพุทธเจ้าของชาวกรีกนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องราวนี้น่าสนใจและเป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากคริสโตเฟอร์เบควิดผู้เขียนหนังสือกรีกบุตดาได้เสนอหลักฐานที่น่าทึ่งเขาบอกว่าหลักคำสอนของเพโรมีความคล้ายคลึงกับหลักธรรมในพุทธศาสนาอย่างมากโดยเฉพาะแนวคิดเรื่องอนัตตาทุกข์และนิพพานในปรัชญาตะวันตกเรามักจะพูดถึงตัวตนเราเชื่อว่าเรามีตัวตนที่เป็นแก่นแท้ที่ไม่เปลี่ยนแปลงแต่ในพุทธศาสนาแนวคิดเรื่องอนัตตาบอกว่าทุกสิ่งไม่มีตัวตนที่แท้จริงทุกสิ่งไม่เที่ยงทุกสิ่งเป็นเพียงการรวมตัวขององค์ประกอบต่างๆที่สามารถเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาซึ่งก็คล้ายกับที่เพโรนิซึมไม่ได้ปฏิเสธการมีอยู่ของสิ่งต่างๆแต่ปฏิเสธแก่นแท้ที่ไม่เปลี่ยนแปลงเพโรนิซึมบอกว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าสิ่งต่างๆเป็นอย่างไรเพราะมันอาจจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาและเมื่อเรายึดติดกับตัวตนหรือแก่นแท้ที่ไม่มีอยู่จริงเราก็จะพบกับทุกข์ในพุทธศาสนาทุกข์ไม่ได้หมายถึงแค่ความเจ็บปวดทางร่างกายแต่รวมถึงความไม่สมบูรณ์แบบความไม่เที่ยงความไม่แน่นอนของทุกสิ่งซึ่งก็คล้ายกับที่เพโรนิซึมบอกว่าความไม่สงบในใจเกิดจากการที่เรายึดมั่นในความคิดเห็นยึดติดในความเชื่อยึดมั่นในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาและเป้าหมายสูงสุดในพุทธศาสนาคือนิพพานสภาวะที่ดับทุกสิ่งทั้งทุกข์และกิเลสสภาวะแห่งความสงบซึ่งก็ดูจะคล้ายกับอธารักเซียในเพโรนิซึมที่เป็นความสงบจากการไม่ยึดติดไม่ตัดสินไม่ดิ้นรนนอกจากนี้เบควิดยังชี้ให้เห็นถึงความคล้ายคลึงกันในวิธีปฏิบัติแม้ว่าเพโรนิซึมจะไม่ได้มักมีองค์8แบบพุทธศาสนาแต่การระงับการตัดสินก็อาจเปรียบได้กับการฝึกสติในการอยู่กับปัจจุบันโดยไม่ตัดสินไม่ตีความเอเดรียน คุสมินสกี้ผู้เขียนหนังสือเพโรนิซึมก็เห็นด้วยว่ามีความคล้ายคลึงกันอย่างน่าสนใจแต่เขาย้ำว่าเพโรนิซึมไม่ใช่พุทธศาสนาในรูปแบบกรีกมันมีวิธีของตัวเองมีวิธีการฝึกฝนของตัวเองที่เน้นการปฏิบัติในชีวิตประจำวันมากกว่าการแสวงหาความหลุดพ้นในเชิงอภิปรัชญาคุสมินสกี้มองว่าเพโรนิซึมเป็นเหมือนเครื่องมือที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างสงบสุขท่ามกลางความไม่แน่นอนมากกว่าที่จะเป็นศาสนาคำถามที่สำคัญคือความคล้ายคลึงเหล่านี้เป็นเพียงความบังเอิญหรือว่าในยุคสมัยของเพโรมีการแลกเปลี่ยนทางความคิดระหว่างโลกตะวันตกและตะวันออกเกิดขึ้นจริงโดยผ่านเส้นทางสายไหมผ่านการเดินทางของพ่อค้านักบวชและนักปรัชญาหรือว่ามนุษย์เราไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็มีแนวโน้มที่จะตั้งคำถามคล้ายๆกันและแสวงหาคำตอบที่คล้ายๆกันเกี่ยวกับความจริงความทุกข์และความสุขเรื่องราวของ Pearl of Elis และ Peronism เป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมโยงและความแตกต่างระหว่างปรัชญาตะวันตกและตะวันออกเป็นเหมือนสะพานเชื่อมโยงความคิดของมนุษย์ที่อยู่ห่างไกลกันทั้งในเชิงภูมิศาสตร์และการเวลาเพโรเป็นนักปรัชญาที่มีแนวคิดที่น่าสนใจและอาจจะได้รับอิทธิพลจากแนวคิดทางตะวันออกจริงไม่ว่าจะเป็นพุทธศาสนาเชนหรือโยคะเพโรนิซึมอาจจะไม่ใช่คำตอบสำเร็จรูปสำหรับทุกปัญหาในชีวิตแต่มันก็เป็นเครื่องมือที่ดีที่ช่วยให้เราตั้งคำถามกับความเชื่อกับความรู้กับความจริงที่เรายึดถือและที่สำคัญที่สุดแนวคิดของเพโรนิซึมอาจช่วยให้เราเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างไม่ด่วนตัดสินและแสวงหาความสงบในใจ
ท่ามกลางความไม่แน่นอนของโลกปัจจุบันได้ดี แล้วคุณล่ะคะ คิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณเคยสงสัยในความจริงที่คุณกำลังเชื่ออยู่บ้างไหม คุณคิดเห็นเกี่ยวกับเพโรนิซึมอย่างไร เช่นการระงับการตัดสินหรือการแสวงหาความสงบ ลองมาแชร์ความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมอง ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิด เพราะในโลกของเพโรนิซึมทุกสิ่งล้วนเป็นไปได้ทั้งสิ้นเช่นเดียวกับพุทธศาสนาค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ ทุกคนคือส่วนหนึ่งที่ทำให้ช่องของเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะสำหรับท่านที่อยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆของเราสามารถสนับสนุนเราได้ผ่านซุปเปอร์แตงผู้ที่สนับสนุนเราจะได้รับการไฮไลท์คอมเมนต์และอิโมจิพิเศษเพื่อเป็นการขอบคุณทุกการสนับสนุนของคุณมีความหมายกับเรามากๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆจากฮิสโตโซนค่ะ